Midnight Series Special ขนมแมวโทโร่อร่อยฟินกินได้ทุกโมเมนต์ตบท้ายด้วยข้าวมันไก่จานนี้ที่จะทำให้คุณอิ่มไปจนถึงหัวใจของคุณน่ะคุณทำตกไว้เมื่อคืนก่อนแล้วถ้าเกิดผมอยากทำตกไว้อีกอะมันเป็นสถานที่ที่คนในที่เขาใช้เวลากลางคืนน่ะเขาหิวข้าวก็จะไปร้านข้าวมันไก่เพื่อกินกันแล้วก็จะเป็นแหล่งรวมของคนเวลาหลังเที่ยงคืนน่ะเวลาที่คนไปอยู่ตรงรวมกันตรงนั้นน่ะทุกคนก็จะแลกเปลี่ยนกันพูดคุยกันแล้วก็ผมรู้สึกมันเหมือนคอมมูนิตี้เล็กๆคอมมูนิตี้หนึ่งที่แบบตอนนี้เรากำลังใช้ชีวิตอยู่กับคนกลุ่มนี้อะไรเงี้ยแล้วเรื่องราวของพระจันทร์มันไก่เนี่ยมันเริ่มต้นตรงที่มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามากินข้าวมันไก่ตอนเที่ยงคืนลุงจิมเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าเขามีปมในเรื่องของความรักมาก่อนอะไรเงี้ยส่วนตัวหวนเองเขาก็จะเป็นคนที่มุทะลุเป็นคนที่ชัดเจนในความสัมพันธ์มากๆเวลาเขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องได้อะไรเงี้ยซึ่งแตกต่างกับลุงจิมอย่างสิ้นเชิงเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อค้าและลูกค้าที่กำลังจะตกหลุมรักกันแต่ว่าทั้งคู่ต่างมีปมและอดีตในความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่แบกมาแล้วเข้ามาเจอกันในเรื่องก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับผมบทนี้คือแบบหินมากๆอีกบทหนึ่งที่ผมได้รับความเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่คือยากมากเพราะว่าปกติเราไม่เคยทำข้าวมันไก่เราไม่เคยสับไก่สับจนแบบปวดข้อมือจนตรงนี้มันเป็นพองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีดของเขาหนักมากแล้วตัวไก่เนี่ยมันต้องสับทั้งกระดูกให้ขาดแล้วก็เนื้อตัวไก่อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากครับพ่อค้าข้าวมันไก่ชีวิตคนปกติก็ไม่ได้จะสามารถไปแบบยืนข้างหน้าเตาแล้วหั่นไก่อะไรได้เงี้ยก็เลยต้องให้น้องไปลองทำกันบ้านเพิ่มส่วนมิกเองคาแรคเตอร์ไม่ได้ไกลตัวเขามากพูดคุยกันปรากฏว่ามิกเขาเข้าใจคาแรคเตอร์นี้ได้แบบทะลุปุโป่งน่าจะมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกรีเลทกับตัวเขาอยู่อะไรเงี้ยพอได้อ่านบทแล้วอะไรเงี้ยคือจริงแล้วเหวินมีทัศนคติความคิดอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกับมิกอะไรเงี้ยมุมมองในความรักมุมมองการใช้ชีวิตการที่เขามองโลกมันคล้ายๆกับสิ่งที่เรามองสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยากคือวิธีการที่เขาเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ของเขากับตัวละครอื่นๆมากกว่าที่เราต้องไปเวิร์กฮาร์ดกับตรงนั้นเราต้องไปทำความเข้าใจแล้วก็ไปสร้างความผูกพันในตัวละครของแต่ละตัวละครขึ้นมาอะไรเงี้ยโดยเฉพาะกับลุงจิมคือคนที่เราไปเวิร์กกับเขามากที่สุดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่3ที่ผมได้ร่วมงานกับมิกใช่ไหมครับเบื่อมากไม่ใช่ ยังไม่เบื่อนะก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่เอิร์ธมันมีทั้งความยากและความง่ายอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยความง่ายก็คืออย่างที่เรารู้กันคือเรารู้จักกันอยู่แล้วเรารู้ว่าเขาเนี่ยจะเล่นยังไงเรารู้ว่าวิธีการของเขามันเป็นยังไงอยากเล่นอะไรพี่ตูดเวลาเล่นละครโอเคเขาส่งมาอย่างนี้เราก็จะมีวิธีรับเขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตัวละคร2ตัวนี้ที่เอิร์ธกับมิกเข้าไปเล่นเนี่ยลิงก์กันทำไมถึงเป็นเอิร์ธมิกเหรอเราเห็นบทบาทการแสดงของเอิร์ธมาแล้วว่าแบบถึงเวลาแล้วที่เขาต้อง forward ไปอีกสเต็ปหนึ่งที่ท้าทายขึ้นที่ยากขึ้นเราก็มันน่าสนใจนะที่จะเห็นมิกในบทแบบนี้ในบทคนตรงไปตรงมาในบทคนที่อยากได้อะไรก็ฉันจะต้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว2คนนี้พอมันมาเจอกันแล้วรู้อยู่แล้วว่าพลังเคมีของเอิร์ธมิกคืออะไรที่เราทำงานกันมาแล้วแต่เนี่ยพอมันมาอยู่ในคอนฟลิกต์ที่แปลกออกไปผมว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจที่อยากให้ทุกคนลองดูกันครับถึงแม้ว่าเรื่องของลุงจิมกับเหวินมันจะดูเครียดนะครับแต่ว่าเราก็มีเส้นน่ารักของคู่หลานอย่างโฟร์ธกับเจมินายในบทของฮาร์ดกับลีหมิงมาเอาไว้ให้ชุบชูจิตใจบ้างนะครับผมก็รับบทเป็นฮาร์ดนะครับเป็นคนหูหนวกเป็นคนที่เคยได้ยินมาก่อนเป็นโรคที่เกี่ยวกับทางหูเลยทำให้ไม่ได้ยินคือพ่อแม่ของเราอย่างเงี้ยก็แบบไม่เข้าใจเราขนาดนั้นฮาร์ดก็จะเป็นคนที่เหงาแล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อนลีหมิงเขามีปัญหากับแม่ครับเขาทะเลาะกับแม่ก็เลยแบบย้ายมาอยู่กับลุงจิมน้ากับหลานครับแต่ว่าในเรื่องเรียกลุงเพราะว่าลูกค้าร้านข้าวมันไก่เขาชอบมากินที่ร้านแล้วเขาจะเรียกว่าลุงจิมอะไรเงี้ยลีหมิงก็จะเรียกติดปากว่าลุงจิมมันเป็น
ความสัมพันธ์ของลุงกับหลานที่ค่อนข้างที่จะไม่ลงรอยกัน เขาก็อยากให้หลานเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่าเขา ผมจะใช้ชีวิตยังไงก็ไม่ใช่ของผมนะลุง ไอ้มึงอย่ามาปากดีอะไรเงี้ยเขาเลยแบบมีความหวังกับลีหมิงมาก มันก็เลยกลายเป็นความกดดันลีหมิง ซึ่งไม่รู้เลยว่าลีหมิงเขาคิดยังไง ลุงจิมเนี่ยจู้จี้จุกจิกยุ่งเรื่องลีหมิงไปทุกอย่างอะไรเงี้ยก็จะเกิดก็จะทะเลาะกับลุงจิมบ่อย คือทุกคนอยากจะเห็นว่าโฟร์เป็นเด็กน่ารักใช่ป่ะแต่ว่าเรารู้ว่าเด็กคนนี้มันมีแววตาอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นแววตาซึ่งเราว่ามันมีทั้งความดื้อและความอ่อนโยนและความน่ารักอยู่ในตัวเองอะเฮ้ยเราพบว่าโฟร์มีเป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่งมีของมากๆอะโฟร์ได้ถูกผลักดันไปเข้าซีนกับพี่ๆรุ่นใหญ่แม้กระทั่งเอิร์ธเองก็ตามอะไรเงี้ยแล้วเราใช้วิธีการกำกับที่มันมีรายละเอียดดีเทลของการที่ต้องผ่านชีวิตอะไรมาจนเราหลงลืมไปว่าโฟร์มันเป็นเด็กม.6 นี่หว่า อย่าพูดอย่างนี้นะ ผมไม่ได้ทำอ่ะ ไอ้ลิมิงกูไม่เฉย มันยากมากสำหรับเจมินายเพราะว่าแค่เราจินตนาการเองอะเราก็นึกไม่ออกว่าเราจะต้องรับบทเป็นผู้พิการทางการได้ยินได้ยังไงอะบอกเลยว่ามันยากมากสำหรับน้องแต่พอเล่นออกมาเฮ้ยเจมินายมันทำได้ว่ะ ก็ตัวละครฮาร์ดนี่ถือว่าชาเลนจ์มากๆ เพราะว่ามันเราไม่ได้หูหนวกจริงๆ แต่เราต้องทำการแสดงเป็นคนหูหนวกเวลาคนอื่นเขาพูดเวลามีเสียงอะไรที่แบบปุ้มแบบจะตกใจเราห้ามตกใจเพราะเราไม่ได้ยิน ใช่ พอเวลาใครเรียกเราก็ต้องห้ามหันซึ่งมันยากเหมือนกันนะเพราะบางทีเราเผลออะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาเล่นบทนี้แล้วก็ตอนที่เล่นบทนี้เลย ผมก็ฝึกแบบใส่หูฟังแบบเก็บเสียงอะแบบเราฟังเพลงดังๆอะในที่สาธารณะ รู้สึกว่ามันได้เซนส์หนึ่งว่าเซนส์การสังเกตนะเพราะมันต้องใช้ตาดูแบบทุกอย่างว่าคนนี้กำลังพูดอะไรอยู่คนนี้กำลังทำอะไรอยู่ที่จริงอ่ะผมว่าผมก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าผมต้องคุยภาษามือกับตัวฮาร์ดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องฝึกเหมือนกันแล้วจะมีครูสอนภาษามือมาหน้าเซตเลยคู่โฟร์กับคู่เจมินายเข้าคู่ด้วยกันอะไรเงี้ยอยากให้รอดูเลยอ่ะเพราะว่ามันน่ารักมากครับนอกจากตัวละครที่กล่าวถึงไปแล้วก็ยังมีไก่ป่านะครับซึ่งรับบทโดยเข้าตังลองนึกภาพตามคือลูกเจ้าของแผงไก่ที่ไปแอบหลงรักพ่อค้าข้าวมันไก่และพยายามทำทุกวิถีทางแม้รู้ว่าเขาจะไม่ค่อยมีใจกับเราเท่าไหร่แต่ก็ไม่รักความพยายามอะไรอย่างเงี้ยคือแค่ฟังก็มันน่ารักแล้วอ่ะก็เลยแบบตัวนี้มันมีเสน่ห์ว่ะ ไก่ป่าเนี่ยเป็นคนที่ชัดเจนครับค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเองรู้สึกอะไรซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาชอบลุงจิมใช่ไหมเขาก็จะแบบทำทุกอย่างให้ลุงจิมลุงกินข้าวหรือยังลุงแบบเอานั่นเอานี่ไหมเราไปช่วยงานที่ร้านไหมแบบอะไรอย่างเงี้ย ข้าวตังก็คือแบบอีตัวแย่งซีนฮะคือเรารู้อยู่แล้วว่าข้าวตังเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถในการแสดงสูงเป็นหนึ่งในท็อปลิสต์ที่ผมรู้สึกว่าเราทำงานได้แล้วคนเนี้ยของจริงก็คือข้าวตังอะไรเงี้ยแล้วเวลาเข้าตังจะเข้าบทแบบที่มันหนักๆหรือว่าบทที่มันดราม่าหรือว่าบทที่มันต้องใช้แบบ acting เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะกลัวมึงเข้าตังใหม่แล้วทำไงดีวะเวลาเข้าตังเข้าฉากเรื่องตลกคือทุกคนก็จะมองหน้ากันเลิกลักแล้วมึงว่ามันจะเอาไหมซีนนี้มันเอาไงวะเข้าตังมันเอาไงวะคือเวลาเข้าตังไปอยู่ในซีนที่มีหมู่มวลอะไรเงี้ยเขาจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวไม่หายไปกับซีนอ่ะจนนักแสดงรอบข้างอ่ะเอาแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวละครอลันเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่จะมาเข้ามามีบทบาทในเรื่องแล้วก็เป็นตัวแปรที่สำคัญตัวหนึ่งในเรื่องนะครับตัวอลันเขาจะเป็นคนที่ชอบตัดสินว่าอะไรถูกและผิดแล้วเขาจะพยายามประคองให้มันอยู่ในฝั่งถูกครับก็มุมมองความรักของอลันเขามองว่าความรักมันไม่จำเป็นต้องหวือหวามากมายเพราะเขามองว่าการที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปเรื่อยๆเนี่ยคือความรักที่สมบูรณ์แบบครับเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามประคับประคองความรักให้มันอยู่ได้นานที่สุดตอนที่ผมเข้ากับเฟิร์สเนี่ยเฟิร์สก็เป็นคนที่ส่งอารมณ์ได้ดีคนนึงอะไรเงี้ยจนแบบบางทีมันลืมตัวว่ามันทำอะไรไปบ้างเนี่ยอย่างเช่นแบบมีซีนนึงที่มันแบบเกิดการปะทะกันมีการแบบดึงเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็คือซีนนั้นคือทำให้นิ้วเฟิร์สแตกกระดูกแตกก็เลยต้องใส่เฟือกพอมันสติแตกไปแล้วมันแบบมันไม่ได้คอนโทรลร่างกายมันกลายเป็นไปคว้าคอเสื้อเขาแล้วนิ้วก้อยเราล้าวแบบเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราล้าวเราไม่รู้สึกเจ็บด้วยซ้ำการร่วมงานกับเฟิร์สครั้งนี้ทำให้ได้รู้จักเฟิร์สในอีกแง่มุมหนึ่งเราค้นพบว่าเฟิร์สเป็นคนที่มีความสามารถทางการแสดงแบบ
สูงกว่าที่เราเคยรู้จักน้องแบบผิวเผินเยอะมากจนน่าตกใจว่าเฮ้ยเอาขนาดนี้เลยเหรอไหนขอดูเคมีแบบคู่จิ้นของเฟิร์นเขาตังสิ เอ๊ะงั้นเราปล่อยตัวปล่อยใจกันดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวจะแบบจะกระจีอ่ะ อีกตัวหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือว่าตัวซาเล้งนะครับซึ่งรับบทโดยมาร์คพาคินความมีพรสวรรค์ของมาร์คเนาะทำให้เวลามาร์คอยู่ในซีนไม่ว่าจะซีนไหนก็ตามอะไรเงี้ยมันจะทำให้ซีนนั้นน่ะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีครับก็อยากให้ลองดูมาร์คในบทนี้ครับซาเล้งลูกจ้างของลุงจิมในร้านข้าวมันไก่เนื่องจากเรื่องนี้พอมันเป็นซีรีส์แนวดราม่าที่เป็นเรื่องชีวิตอะเนาะคือแต่ละตัวละครที่ปรากฏในเรื่องมันค่อนข้างมีความสำคัญกับเรื่องเพราะนั้นเราก็เลยค่อนข้างพิถีพิถันว่าเราอยากจะเลือกใครที่จะมารับบทต่างๆนี้เราก็เลยเนี่ยได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เอ๋นลินทร์พี่ลูกว่าพิจิกาพี่สุยพรณภาพี่เอสุรพันธ์คือแต่ละคนเนี่ยพอเราเล่าคาแรคเตอร์เล่าต่างๆให้ฟังทุกคนก็แบบโอ้ยดีใจอยากเล่นเรื่องนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เลยให้เกียรติมาเล่นเรื่องนี้ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเรียกว่าอะไรมีซีนปล่อยของของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ลองติดตามกันครับผมสถานที่ถ่ายทำคือผมชอบนะ เพราะว่ามันเป็นชุมชนที่ชาวบ้านจริงๆอ่ะสิ่งที่ผมชอบคือเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนมีมนต์ขลังความร้านความเก่าแก่ของร้านเนี้ยมันยังอยู่สิ่งของที่มันอยู่ภายในร้านน่ะมันทำให้มันหวนถึงแบบว่าชีวิตของลุงจิมเขาก็มีอยู่แค่เนี้ยร้านของเขาเป็นดวงใจของเขาอยู่แค่เนี้ย ก็จริงๆเป็นบ้านเกิดของพี่ออฟแล้วก็ที่เราถ่ายก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่ผมรู้สึกว่าไฟเขาสวยมากเลยอะไฟตอนกลางคืนมันจะมีความแบบว่าเป็นชุมชนคนจีนใช่ปะแล้วก็จะมีไฟแบบมันไม่ต้องแต่งอะมันสวยดีมันก็เก๋ดีเหมือนกันแล้วไปเดินถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอยากจะชวนทุกคนไปเที่ยวดูก็ซีรีส์เรื่องนี้นะฮะเป็นซีรีส์ที่มันเป็นกลิ่นอายของคนชีวิตกลางคืนแล้วก็เป็นกลิ่นอายดราม่าแบบจัดๆถ้าคนไหนชอบดราม่าจัดๆชีวิตจะเจออะไรบ้างเจออุปสรรคอะไรบ้างสมหวังหรือผิดหวังก็ต้องรอดูมันเหมือนข้าวมันไก่อะแหละมันมีความธรรมดาแต่มันจริงมันมีความแบบเรากินข้าวมันไก่กันในชีวิตเป็นปกติอยู่แล้วอะและเรื่องอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นในชีวิตปกติเราได้อยู่แล้วอะข้าวมันไก่มันทำยากนะเพราะมันมีส่วนประกอบอยู่ไม่กี่อย่างแล้วมันต้องทำออกมาให้สมดุลมันก็เหมือนความสัมพันธ์ของคนเราอะแหละที่มันต้องสมดุลกันมากๆบางอย่างถ้ามันมากไปน้อยไปอะสุดท้ายแล้วมันออกมาไม่พอดีมันก็จะเสียก็อยากให้ดูเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจตรงนี้แหละความพอดีของทุกอย่างมันอยู่ตรงไหนนะครับก็ฝากทุกคนติดตามพระจันทร์มันไก่ด้วยนะครับช่วงหน้ารับชมมิวสิกวิดีโอเพลงประกอบซีรีส์ Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่ก่อนใคร Midnight Series Special